ในใจฉันมนุษย์นี่โง่จังเลยนะ อ๋อก็แปลว่าโปจิตะมันตายไปแล้วนี่ ตายไปแล้วก็ไม่เหลืออะไร ไอ้คำที่ว่ายังอยู่ในใจอะไรนั่น มันก็แค่คำปลอบใจไร้สาระ อ๋อเหรอ ก็จริงนะ แบบนี้ไม่มีวันญาติดีกันได้แน่ ชัวร์เลย